ปกติที่นี่ฝนตกบ่อยไหมครับคนพัทยาไม่ตกเลยเอมาปุ๊บตกเลยคือเรื่องตลกก็คือว่าผมเนี่ยไป LA มานะฮะแล้วจริงๆผมต้องไปก่อนแต่ว่าพอผมจะไปปุ๊บมีพายุเข้าที่ LA ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบแบบหลายปีมากๆผมต้องเลื่อนไปวันนึงก่อนหน้านะฮะก็มันแล้วผมก็กลับมาประเทศไทยซึ่งประเทศไทยก็ไม่ฝนตกเลยจะมานั่งวันที่ผมกลับมาเหยียบประเทศไทยไม่ตกมา3เดือนแล้วเหรอใช่ลูกชายลูกพามิลุนลูกพามิลุนเออผมว่ามันเริ่มไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะใช่มูเตไปยังฝนแต่ไม่เป็นไรครับผมเราเป็นลูกพามิลุนก็จริงแต่ว่าไม่ต้องไปอ่ะรับด้วยแต่ผมก็ชอบนะฮะที่มันทำให้ผมได้รีมายถึงแบบเรื่องดีๆเราเคยร้องเพลงกันท่ามกลางสายฝนแล้วก็สำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยร้องก็ได้ร้องด้วยกันตอนนี้แต่มันหยุดตกแล้วขอบคุณครับพี่ลุนขอบคุณครับพี่ลุน